ปมีเสียงเอียดแก้ยังไงดีสวัสดีครับวันนี้จะแนะนำอีกหนึ่งวิธีในการแก้ไขปัญหาเทปมีเสียงเอียดนะครับเวลาที่เทปเล่นไปแล้วส่วนใหญ่ที่เทปมันมีเสียงเอียดหรือว่าเสียงฝืดๆนะครับมันเกิดจากตัวล้อข้างในอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยส่วนใหญ่จะเกิดกับเทปเก่าๆเทปที่โดนแดดจัดๆพวกนี้จะทำให้ตัวล้ออันนี้ครับข้างในมันฝืดหรือมันมีการขยายตัวมันก็เลยไปเบียดเนื้อเทปหรือเบียดกับพลาสติกที่หุ้มเทปอยู่ทำให้มันมีเสียงเอียดได้เวลาที่มันหมุนนะครับหรือบางครั้งก็เกิดจากพวกคราบเชื้อราคราบต่างๆที่มันฝังอยู่ในเนื้อเทปมานานก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับก่อนอื่นก็ไขสกรูทั้ง5ออกมาก่อนนะครับเอาออกมาครบแล้วก็ค่อยๆแงะมันออกมานะครับสิ่งที่เราจะเปลี่ยนสำหรับวันนี้นะครับก็คือแผ่นรองเทปใสๆอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เทปมันเอียดได้เพราะว่าเทปถ้ามันอยู่นานๆแล้วมันจะมีคราบเห็นไหมครับขนาดใสๆนี่ก็ยังเห็นคราบเลยให้ดูนี่ครับมันจะมีคราบพวกนี้ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะครับก็ใช้ผ้าเช็ดนี่แหละหรือจะใช้แอลกอฮอล์เช็ดก็ได้ยิ่งดีนะครับทำให้เทปมันสะอาดขึ้นหรือถ้าสังเกตได้ว่าแผ่นที่รองเทปพวกนี้มันเสื่อมสภาพมันอาจจะหงิกงอไม่สมบูรณ์อย่างนี้ครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่หาอันที่มันใหม่กว่ามาเปลี่ยนไปเลยนะครับอันนี้ก็ดูแล้วสภาพมันคงฝืดมากเลยวันนี้เราก็จะเปลี่ยนกันเปลี่ยนอย่างแรกนะครับก็คือเปลี่ยนแผ่นพลาสติกรองกันเทปนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาดูเนื้อเทปกันว่าเทปเนี่ยมีคราบรามีติดขัดอะไรไหมแล้วเราก็ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดหรือว่าใช้ผ้าเช็ดอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเช็ดสักรอบนึงก่อนเพื่อเอาคราบฝุ่นคราบราที่อยู่ในนี้ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยใช้พวกแอลกอฮอล์ชุบสำลีเช็ดเหมือนกับที่เคยแนะนำไปนะครับนี่เราก็เอาทุกอย่างออกก่อนแล้วเราก็ต้องเช็คสภาพนะครับของแท่งเหล็กที่รองอันนี้ว่ามันมีคราบดำไหมตัวนี้จะทำให้เสียงเกิดเสียงที่ชัดเจนขึ้นถ้าไม่ได้ฟังมานานหรือว่ามันเป็นคราบสนิมเครอะเลยเนี่ยก็ต้องถูหน่อยหรือว่าถ้ามันเกินเยียวยาเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ยังพอใช้ได้อยู่ก็เช็ดทำความสะอาดอีกเหมือนกันใช้แอลกอฮอล์เช็ดก็ได้แล้วก็ดู pressure pad นะครับว่าเนื้อมันแข็งไปไหมถ้ามันแข็งไปใช้เล็บขูดหรือว่าใช้หาอะไรมาขูดดูถ้ามันพอจะออกก็ใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนถ้ามันแข็งมากๆเลยเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับหาอันที่นุ่มๆกดไปแล้วเนี่ยบุ๋มนุ่มๆจะทำให้เสียงมันชัดได้ทีนี้ต่อมาเปลี่ยนตัวสำคัญของเรานะครับก็คือล้อที่เป็นเทปไกด์นะครับเห็นได้ว่ามันจะดำเหมือนกันนะมันมีคราบดำเหมือนกันพวกนี้ครับถ้ามันดำแล้วเรายังทำความสะอาดได้ก็เช็ดซะนะครับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเทปฝืดเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนอันนี้ไปเลยนะครับก็ต้องหาอะไหล่อันอื่นมาแทนอันที่มันสะอาดกว่าหรือว่าใหม่กว่านะครับแล้วก็ใส่ลงไปตรงแกนนี้เลยแต่ว่าก่อนจะใส่ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดแกนมันด้วยนะครับแกนนี้มันถอดได้นะครับแงะออกมาได้แกนนี้มันแงะออกมาได้ทำความสะอาดได้
นะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดมันทั้งคู่เลย ทีนี้พอเรียงเทปกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เอาอะไหล่ทั้งหมดที่เปลี่ยนมาใส่ให้ครบ แล้วก็ปิดทับ แล้วก็ลองฟังดูครับว่าเมื่อเปลี่ยนล้อเส้นนำเทปแล้วเนี่ยจะเสียงยังเอียดอยู่ไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะช่วยได้นะครับ เมื่อเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นในข้างในเทปเนี่ยก็จะช่วยได้ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการแก้ปัญหาเสียงเอียดในเทป